ลาดดับแล้วครับรถผมก็เกือบดับเดี๋ยวมันจะมาชนกันแล้วเนี่ยถนนช้างคานครับถนนช้างคานโอ้เรียบร้อยแล้วมันไม่รู้มันตำรวจก็เอาไม่ทันว่าฝนตกหนักไงไม่มีใครไปบอกตรงทางเข้าทุกคนเลี้ยวมาก็จะมาจมอยู่ตรงนี้หมดไม่ต้องไปช่วยมันอันนั้นปล่อยมันไหลเลยปล่อยมันไหลมาอันนั้นมันต้องจะไปติดไฟแดงอยู่นะรถมอเตอร์ไซค์ไม่ต้องผ่านเข้ามานะครับด้วยบอกลูกบอกหลานบอกเพื่อนฝูงนะครับไม่ต้องเข้ามาตรงเส้นช้างคานนี่นะครับถนนช้างคานนะครับตรงแยก